แห้งเลยทุกคนเลยแห้งจะเป๊ะนะเดี๋ยวพายุพัดถล่มแล้วเรางานนี้ปีทวันนอนทลายค้นเช้าวันนี้วันเศร้าขึ้นเทิงกูขึ้นเทิงเข่งกูขึ้นอยู่เทิงเข่งกูเพราะไปอยู่เตอร์เข่งผีนี่นะน้ำมันอยู่ก็มีอยู่ทุกคนน้ำมาแบบขันๆเลยนะโอ้นะขอสักฟ้าคุณนะแห้งเลยเห็นพ่อเราบ่เฮ้ยมีซอยซ้ายบ่เฮ้ยไม่ใช่เลยนะเนาะแบบเผ็ดกาบทายสบายดีและกาสวัสดีพี่น้องทุกคนสบายดีอันคำทุกคนเพราะคำกะความจริงนี่บุหันได้คำบุหันได้มืดเลยทุกคนตอนนี้กะ5 โมงตอนนี้ก็เท่าขึ้นน้ำป่านะทุกคนฝนตกทุกคนเลยข้ากะกำลังฮือฮายอยู่พายุเฮาแบบมาบาดเดียวเลยกำลังพากันจูดฮายฮือฮายอยู่ทุกคนโอ้บ่ได้เลยทุกคนเลยสากขึ้นมาฮือฮายฮายผัดฝนตกจูดกับบ่ไหม้แบบนี้นะแล้วก็บอลอยู่กับเป๊ะทุกคนเอาพยางขึ้นมามุ่งไหม้แล้วก็ยังเป๊ะยังสอดอยู่จะสิพากันนอนเนอะเลยแหละมื้อนี้5 คนเลยทุกคนเลยบอลอยู่บอลเสาเป๊ะมากแถวนี้นะบ่ได้อันนั้นทุกคนเลยว่าซีเอสเห่งไม่กะเท้าเฮาฮือให้ฮือเพื่อแล้วเพื่อจะเนสฝนพันมากก้อนบอลอยู่บอลเสากับบ่มีแบบนี้นะผู้ให้ก็หาให้ก็ให้เป็นบ่ไหม้ฝนต้องห้ามจะสิพากันอยู่เนอะเลยทุกคนเลยตุ๊บเอ้ยพลังไฟกันนี้เป็นข้าวนึ่งน้ำอายุห้าวนักแล้วทุกคนเลยเพิ่มแล้ววันนี้แห้งมากแล้วโบเมว่าสีเศร้านะคุยทวันยู่แบบนี้แค่พากันยู่ใช่ไหมเอ็ดมุ่งกันบ้อนนั่นกับไฟทุกคนเลยเอาไม้ทำมาเพื่อนนะมาเอาคนกันโมเห็นนะทุกคนเลยขอเริ่มพร้อมเห็นปะโมเห็นตัวกันยังเพื่อตกแห้งเลยทุกคนเลยแห้งจะเป๊ะนะเดี๋ยวพายุพัดถล่มแล้วเรางานนี้ปีทวันนอนทลายค้นเช้าทลายค้น5 คนคนบนโต๊ะถ้าได้ฝากก็นอนนอนเราถ่ายใช่ได้ไม่ถ่ายมาไว้ลงที่ถ่ายเยอะมากพวกบ่มีเลยค่ะเลยพวกนั้นจะได้เคิร์มจ่อยบ่ทุกคนจนไหลเลยนะจนเสียค่าไหลเลยฝนเห็นแล้วบ้านนี้โอ้ยทุกคนนะต่างเพลงกันนะตลาด2 ซ้อนนั่นนะแต่อย่างดำแน่ก็ทางนี้นะโอ้ถ้าบ่ได้สังกะสีนี่บ่ได้เด้อทุกคนเลยนะทางนี้กันนะทางนี้ก็โหกะเคิงก็โหยแบบนี้ผมมีพับบนนอนทุกคนเอ้ยแบบนี้เป็นที่เป็นเศร้าฟ้าฝนกับว่าเป็นใจตายไปได้ทุกคนเลยโอ้โหโจกใช่เฮ้ยก้อนแบดเก่าไปเจอพี่เฮ้ยหัวได้ปะปลามันซึมเหมือนน้ำมันเฮ้ยโจกอยู่นะเซ็ตหามาห้อยก้อนพี่ให้ห้อยเทิงหัวได้ปะบ่ห้อยถกเคืองไงนะถกเคืองได้ปะห้อยจะโหมันโอ้ตัวโจกสปีเคืองนะ
โทรศัพท์ โอ้โหทุกคน มันอยู่ เครื่องของเอาขึ้นในถังคนทุกคนนะมือไปห้อยไว้ในนั้นนะพวกฝากระเริ่มพร้อมฝากระเริ่มมีทุกคนโถ่กำลังหือไหายนะถ้าเดี๋ยวปกมาเลยบอลดังไฟหนึ่งเข้ากันนะเอ๊ะจุ๊บพูดนะก็เสือเป๊ะมาเลยเลยต้นถือน้ำป่ะจำน้ำด่าเครื่องเป็นบ่มีปะ เป็ดแล้วก็เป็ดแล้ว hướng thân bố hướng thân thiền bố hướng như thân thiền bố bố mà chịu tơ thiền thì đi nè มันอยู่ข้างในนี่มัน nó mà du có mi vô เจอพังตาเจอสิ่งที่มันนั่นแหละเจอเป็ดละ hướng như thân thiền bố mẹ thao hao như tơ làm một con nè pha to lồng phồn hẹn thì lực nè cái lẩy mà cho vào tạm vào đi หนาวละเดี๋ยวเข้าบอก ไม่ได้ออกมา to một con vườn thiền pệ mà này đấy đó đặt mất kia ni mẹ thao lên bốp đâu bây giờ thơ tu một con này แล้วลูกดูเตอตุ่มบอกไหวเลยนะ มันน้ำรอดทีทุกคนนะมันแถวถึงเลยว่าน้ำมันโหทุกคนเลย ไปอย่างเฮ้ยเพิ่งข้อมือ ขนาดพยางดำนี่ซ้อนสองซ้อนสามทุกคนก็ยังโหเลยจนญาติปั๊บพยางอันนี้นะเฮ้ยหมายแล้ว เชื้อปุ๊บ ตรวจสอดไปเลยป้าเติมมานั่งดิ้นเพื่อสิหวานน่ะน้ำกันนะมันญาติแบบนี้ทุกคนเลยนี่โอ้มันค้างตามวันนี้นี่เชียวมีแปะจะได้อยู่บ่เปะมาเลยเนาะบอลนี้ดับบอลดังไฟเอาทุกคนนะได้บ่เฮ้ย ไม่ได้ไปดังที่ล้างบ่ ได้แล้วกระดังจีรางก็ได้เอากระพินแปะเสื้อได้ใช่ ไปดังตารางเสียงฮะ มาดังมองนี้จะว่าได้เลยเอามานี่เนาะน่ะดังมองนี้แหละ มันเป็นเปียกมาจัดน่ะ บ่เป๊ะได้ ยางน้ำดูน้ำไหลลงสุดจัด ถืออยู่นะถือเสื้อมันบ่เป็นเพื่อนบ้านเนาะมันขึ้นมาแล้วปะพอทุกคนนะน้ำคุณตรงนุ่งเลยน้ำมาอะไรนะว่าสิการป่ากับบริการแล้วแบบนี้ใช่น้ำคุณตรงนุ่งมาเลยเดี๋ยวจะให้ไปหาเบิ้งเยอะเบิ้งเทศเบิ้งอึ้งอยู่หายเพราะมันเอามาบ่นะพอตัวทุกคนอาจะเพิ่นเข้ามาดักไฟเสื้อกองหายแก้มพัดเอาพอแล้วฝนตกสามีโอ้แล้วนะลงเลยโอ้ลงแล้วนะแมนเลยทุกคนนะแมนเอามาอะไรนะโอ้ยเอานะเอามาทุกคนนะได้แล้วไปเอาเอพิซามาเปิดเอาหน่อยนะเอามาแล้วสายยูเตอร์เถ่งพวกเตอร์เถ่งดังไฟนะนึ่งข้าวมาได้แบบนี้นะ ได้ยุ คือตั้มเลยตีกินเยอะหูกินเยอะวิ่งมาเสือสิมริมเนาะเฮ้ยเพื่อปิ้นไปนั่นปีเอาปิ้นข้างๆตัวนั้นเสือโนโฮสุดมันมึงก่อไฟอยู่นะ คืออะไรได้คือน้ำมันจัดมันอะไรใส่อะไร นี่ทุกคนน้ำมาแบบทันๆเลยนะโอ้นะเป่าซ่าๆคุณนะไปยอมไม่ใช่ไปไหมเดี๋ยวสิไปหาต่ออึ้งก่อนทุกคนโอ้โหสิออกหรือบอนะพอได้กินแรกนี่นะหน้าน้ำเฮ้ยโอ้หลายใช่ทางหายบัดทอดทุกคนนะน้ำเต็มเลย
นะเพิ่งได้ลึกเลยน้ำท่วมแล้วทางไหนบ่ทอดนี่เนาะถ้าแม่ฝนตกนะหายบ่ได้ได้ทุกคนเลยดูเลยดูน้ำมันก็หนีได้ยังฝนโอ้โบเห็นทุกคนเขามาได้ตัวหนึ่งเราโบเห็นไว้เขามาต่อโบเห็นเอามาเลยนะเดี๋ยวต่อบางทีนิดน้อยก่อนบอลพดงูนี่นะยกเอานะวอกมาเลยงูนั่นนะพดงูเขียวนะมันจะไล่ได้ไงโอ้โหโยจะไล่เลยนี่นะกดต๊กโยเอ๊ะนะทุกคนตัวข้างโคกทุกคนเลยข้างโคกงามมีหน้าจะเป็นแม่ไข่เนี่ยไปยังเอาตะนาผมลงตะนาผมเห็นอย่างเลยทุกคนเลยพอแต่กระปาดนะเอาพอแต่คันคากถ้าพี่ไป2 ตัวเลยเฮ้ยโอ้โอเคเฮ้ย เก็บเลยเก็บไปเลยเก็บเลิงจอยไว้เลยเฮ็ดไว้รับนี่น่าจะกองนี่โอ้โหนั่นแหละตัวหน้านี่แหละน้าเราโหอยู่นี่เป็นหูแล้วแบบนี้ใช่หูนะแม่เลยคนเอาท้องซาดูดูมันเอามาให้นี่ทุกคนได้แล้วปะได้ที่2ย่างน้ำรถได้ทุกคนเลยเห็ดป่าบืนทุกคนปลากั้งได้3 ตัวเลยเนี่ยแต่ว่าตัวโบใหญ่เห็นตัวใหญ่พัดปลาทอดหนาวปลาท่านมันซัดไปเลยแล้วก็ปลาเสริมได้เพิ่มเยอะหมดนี้พอดีจับมันบืนด้วยป่าบืนแล้วเราพาปลากั้งตัวนี้นะเลิกไรหน่อยเดี๋ยวมานี่เดี๋ยวนะมองเป็นหน่อยวันนี้พากับพาก้านมาป่าเขาทุกคนตัวหาก้านจะเจอเลยบอดที่พักเอานอนเก้าหมดแล้วบางทีมันมีป่าแถวนั้นนะแถวโม่มันบืนเลยนะพอได้กินวันนี้พอได้กินมีเสาหน่อยนะแรกพอได้กินจะเล่นกระโจกมาพาจะกินข้าวกินน้ำทุกคนเลยหากินก็นี่มาหอดแล้วทุกคนการมาก่อนนี่ปูมีปลาวะน้ำไหลรอดเลยหาข้าวมาปลากั้งน้อยปลาขาวปลาซิวขึ้นเถิงเนาะรอลงป่าบืนมีแต่น้ำด้วยมั้งสัญญาณพลาดดูเห็ดมาเนาะทุกคนน้ำไหลแห้งเฮ้ยมาเสริมง่ายเลยขอโทษนี่น้ำดิอะไรบ้างเดี๋ยวก็ใส่ตามันแล้วเรื่องกว่าดุกันนะตาเรื่องที่นี่ไอ้กุ้งบอกไหนบอกเร็วร้อยไหมโดนแล้วไม่ลอยเก็บเป็นโอ้เป็นไงเลยไหนวะโอ้ยดิมาแล้วเส้นใหญ่ร้อยด้านแรก
น้ำหลายเนาะมันรู้ หลา ไง ยอันนี้นะแสดงว่าห้วยนะสิใกล้แท้กระพุ่งหลายเลยโอ้โหนะปลาเชื่อมมั้งปลาเชื่อม ไปแม่ไหม ปลาเชื่อมปลาเชื่อม แต่พอเห็นปลาเชื่อมเยอะเลยวะมาดูกันว่าสิได้ปะ แล้วตรงนี้เลยเรื่องหาโทษอยู่นะ น้ำเลิกปะ ตรงนี้เลยมาดิ ได้แล้วทุกคนได้ไหนปะ เก้าคน สำเก้าโอ้หวานมาเลยนะ นี่ สวมาเลยสวมาเลย ใหญ่นะคน เติม ปลาบึ้งเนอะเขาจะปลากั้งเหรอ ได้ก็นี่วะไปเลยไปวะ เป็นไงชีวิตเลยเฮ้ย ได้ปะเห็นไปเสิร์ฟอยู่อ้าว ปลากั้งเลย เบิกจ้าง นี่เนาะมาซอดได้ซอดแต่ว่า แต่เฮียเห็นอยู่ปะมันคือแล้ว ช่วยหา มันสอดเดียวกัน ชอบนะมันตัวยายห้อยก้านทุกคนเลยน้ำมันลายก้านห้อยน้อยกับน้ำลายให้กัน โอ้น่าเป็นน้ำคุ้นได้นี่เป็นน้ำถ้าลงมาซอดโอกาสทอดก็ขายปลาเลยกันไหนกัน เอ้ย โอ้ปลาข้าวนี่เก๋ อ๋อตัวนี้กัน ตัวนี้พี่เจ๊พี่ โอเคอ๋อ เดี๋ยวเจออะไร ไปชักโจ้พวกข้างหน้าพวก ฝุ่นบ่โอ้ย น้ำข้นได้ไม่ใช่นี่ ข้าวฝุ่นบ่ตัวเดียวกันบ่ เออ เอาเลยเอาเลย ไปแล้วชักโจ้ไปแล้วนะ กลับแล้ว บุได้ลงลุมผูกเสียเห็นไปเสื้อกันด้วยจีลงแล้ว ต้องคิดว่า นี่ เจ๊บ่ ห้าม โอ้ยเยอะเลยเราต้องเอาครับผมเอาเสร็จละ เด้หน้าตาไม่เนี่ยเอ้ยเยอะมีรถแล้วโอ้โหไป โอ้ลอยแล้วโอ้เยอะอยู่เลยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวคน มาไป ไป เสื้ อ อยู่ ไปเอานี่ เอ็มยี่ลงน้ำด้วยเลยปิงลาย เดี๋ยวนะผมจะให้เอาปลาหน่อยนี่ เสื้อไม่ค่อยเยอะ โอ้ตัวไข่นี่อะไรวะหน่อยไข่นะน้ำปลากังไหมกัง เจ็บเลย มาวันนี้มีแถมฟรีอีก2 ตัวได้หรือเปล่าครับลุ้นกันจะได้เห็นไหมเห็นไหมคือรถมันคือรถดูมาแล้ว เห็นปากกานี่ทุกคน ไม่ไข่ด้วยนะโหวะเรียบร้อยเอาหางปากกั้งต้องไปปนมื้อเช้าตัวนี้เยอะทึกนี่กั้งพี่น้อง ตัวน้อยที่จะไป ตัวใหญ่ตัวใหญ่ปูข่ายครับ เรามีเห็นปลาดุกทุกคน เก็บเยอะเลย เลี้ยงมันเลย รอเลย โอ้ มาแล้วเลยอุ้ยมาหักกันหักกัน แอบไปกันเลยโอ้ตัวปลาดุกตัวแรก เริ่มมาดูนี่คันแมนห้วยนี่นะคันแมนอันนั้นไม่ไหมเนี่ยคนฝนตกไม่ไหมแล้วนะน้ำซอสอันนี้เข้ามาอัน
การลดป่านะสุดยอดเลยนี่เลยนี่พอในป้นเลยเนี่ยคนมือเสานี่นะในป้นมือเสาแล้วปลาดุก จัดไป ปลาตั้งก็ได้ปลาดุกก็ได้ปลา เราเห็นปลาเส้นแล้ว ตึ้งบดียิ่งเรื่องบุกเคยเหรอทึ่งสิได้ พี่เชยนี่ปะ จับเลยจับกับกระปูของคนเลยนะ น่าจะได้ก็ นี่ไปก่อนไป น้ำเสือ ไปแย่นี่ก่อนปลาเสริมแล้วกระปูไปก่อน มาได้ดิโอเคปลาเสือกระปุกตัวนั้นนะ เล่นเล่นสิเล่น นะ นี่หนูนี่ กระปุกเอาทุกคนเลยไปปนมือเขา เอาลูกผักกันยัง ไปเลย นี่หนูนี่พี่ น้อยเชื่อทำเดี๋ยวแล้ว นี่ข้าว โอ้ยในลูกอ่อน ครับ เอาปล่อยเอาลูกมาจะพันโต๊ะ ตายมั้ง บ่ตายเด้อ ตัวนี้ปูมีข้าง ปูก็เริ่มโอ้เลยทุกคนเลยตัวไหนก็ฮอดฤดูกาลผ่า FC มหาการป่าก้างกระปูแล้ว เพราะเรื่องมี เริ่มแล้วนะบ่ลำโหยหน่อยเลยเห็นเลยควางหน้าเอามาทุนไปแล้ว ปูนะ หลีทั้งกระปูทั้งผักปลา ปูก็ได้ตัวใหญ่ทุกคนเลยนะปูกะแบบนี้ทุกคนยังไม่ใช่ปูยังใช่กระปูไปตัวนั้นเห็นทุกคนไฟจะเอ็มเลย ใส่เซลล์ถือไข่เซลล์มาทุกคนแต่ว่าเมื่อแล้วไปยอมเดี๋ยวให้เสียงตาแดงๆนะเราขึ้นมาซิมเมอร์แล้วทุกคนได้ปะนี่การปลูกการปลากาพอได้กินได้ละสิพากันอยู่ให้กินก้อนปลูกปลากาท่านมาเบิ่งอยู่วันที่พักเพื่อทุกคนไฟยิ่งสวยกับมือละมือหงวะปะเดี๋ยวมือเบิ่งปลาอยู่ที่พักนี่ค่ะพักหวานทุกคนมาลูกพอที่พักทุกคน โอ้ เอา ไปแล้ว ไปเอาใส่เย็นก็ ปูหินปูหิน ปุ๋ยดิ จักตัวเฮ้ย 2 3แล้ว 3 4 5 6 7เลอะเอาปู8 9 10 11 2 เอาปิ้งปลาไปทุกคนปิ้งปลาเสริม หลายแต้มได้ปลาเสริมนี่ก็ได้ก็คือแข็งนะคุณแล้วก็อันกินเก้าเขาก็ยังอยู่ด้วยกินแรงมือหนึ่งกับป้อนกับปูฝนตกกับกบเขียดอื่นก็มี ต้องมันเดียวนึง ตกมาแต่ว่าตกแห้ง จ้า ปิ้งดูเตานี่ด้วยน่าใจแดงยางสัตว์นะสัตว์กับเป๊ะไปเลยกับเป๊ะมืด ก็อีมือนะ มากก็เอาเลยกับท่าน ทรงเสื้อกับเปียกขาดไปเองเลย ดีแต่ข้าวบุฟเฟ่เท่านั้นแหละ เสื้อเพิ่มโอ้ยอันตัวใหญ่นี่ได้ปลาเสริมได้ตัวนี้เลยนี่ได้ปลาเสริมนี่อัดเลย แห้มเลย เห็นพ่อเราบอกเฮ้ยเอาน้ำตกแล้วปลา มาได้ เออ เป็นน้ำตกป่า น้ำตกได้ปลากันก็ได้ เลยก็เป็นน้ำตกมันเนาะ เอ้ามันพอดีกินถ้าเอาไปแท่งหลายกับโบแซ่บได้ คือเด็กทางนี้อีกบ้านหนึง คือเด็กกับเนื้อแพะอันนี้ทางนี้นะ ตัวนี้ยังเริ่มอยู่มากินอยูโรถ่ายพี่ทุกคนเลย มานี่ อื้อหือ โอ้ยแซ่บโดดพี่น้องกระปูกับมื้อเช้าไปแล้วทุกคนกินนะ ปนกับโลพัก ปน เอาไปหาเปิ้งเอาไหมมีหลายสิ
นะสุกเลย หอมเลย อ๋อมันสวัสดเลย ได้ห้าว มาโอ้เข้าวกับหักสุกเนาะมันเอามาบัดนี้มันย่อเลยได้ ไปดิน đi đâu มาจุ๊บมันก็ตี ดูไหม mới khi ra củaเขา ขึ้นมา bữa nay á dàn thằng tiền đó ง่ายเงียบนิดนึงกันเนาะ ปีกปลาไม่ไข่กระนุ่ม mà lắp sao anh นกเอาแล้วเป็น มือซอยซ้ายเบ้ย ไม่ใช่เลยนะ เนาะ แบบเผ็ด chẹp phí chăm đi thải cái xuống đi nó lạp độ แกเพชรแซ่บ bộ ở đây ở đây chàng nắm phồn bò treo เห็นว่ามันไม่ว่าใช่ไหม หลุมขึ้นไทย có phải khảo ngủแต่แต่ละคืนขาสนามมันเป็นกระโดด หอมยำฝนมาแก้ทางกันเนี้ย thằng nhỏ mà không ra mà มันเท่าไหร่ nó kể mà lên là thế đấy ไว้ที่นี่ อยู่แต่ไฮทางด่านครับพวกไปเอาไฮอยู่ไฮครับพวก ฟ้าด่าน ไว้ที่ข้างเดี๋ยวคุยมาไว้เลยไม่ใช่ไม่หมุน ทางไปเนี่ยเอาตอนแรกครับนึงพ่อกับปุ๊อันนั้นอันนี้ก็เอาอันนี้ว่าไม่ก็ มันที่เลยมันปอดก็ที่ลงยางการมันก้อน เขาก็พูดอย่างสองรถอย่างด้วยท ห่อฉันว่าคือห่อบุ้งอ่ะ มึงรถนี่บ่รถนี่รถ không phun nữa nè nó hãy bệt thẳng này nó hãy cơ thực tế siêu hố nó thẳng อ่ะทุกคนกินข้าวกินน้ำอิ่มเลยวันนี้ก็สิพากันพักผ่อนกันทุกคนเลย มื้ออื่นกะ ก่อนกิน ลุยงานต่อฮู้ยฟ้าฝนกันทุกคนเลยพอไปใจเลยขึ้นมาฮือหายฝนตกห้ำอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ขอฝากไว้สักนิดก่อนพอๆในวิดีโอหน้าทุกคนไปดี